เฮียบอกเพลงจะมาทางคอมพิวเตอร์นี่เฮียพูดเมื่อประมาณก่อน 2000 นะครับไอเด็กพวกนี้นะขึ้นอันดับหนึ่งเด็กเป็นร้อยเลยกำลังวิ่งตามมันคือเฟยฟางแก้วกับเคโอติกเพลงแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยน่าจะเป็นเพลงปากดีขี้เหงาหัวใจแล้วจากนั้นก็คืออยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยกามิกาเซ่คือพี่มองว่ากามิกาเซ่เนี่ยวันนี้มันดังกว่าวันนั้นฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวอ่านบทสัมภาษณ์ของพี่ก๊อฟมาอ่ะใช่เยอะประมาณหนึ่งครับทำงานทำไปแป๊บเดียวสร้างความเดือดร้อนให้เขาแป๊บเดียวRS ตอนนั้นอะที่เขาโทรเรียกพี่ไม่รู้หรอกเขาโทรมาเรียกเขาก็ไม่รู้แต่เขากำลังจะสร้างตลาดวัยรุ่นเราก็ย้ายเข้าไปทำงานพอดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพในหัวคือเดี๋ยวกูจะมีเพลงฮิตแล้วเว้ยเข้าไปปุ๊บไม่ได้เขียนเพลงสุดท้ายในชุดหมายถึงได้เขียนเพลงหน้าบีเพลงปิดอัลบั้มเพลงที่9และ10เท่านั้นสำหรับคุณก๊อฟเขาเรียกพี่โกะตอนนั้นพี่โกะแล้วเพลงฮิตของก๊อฟโปสการ์ดมาตอนไหนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งทำรีฟอยชุดที่2ครับแล้ววันนั้นเราชอยคืออัลบั้มแรกใช่ครับพี่ก็อยู่มาเกือบปีกว่าไม่ได้เขียนเพลงฮิตเจ้าพ่อเพลงช้าราชาเพลงเร็วไปต่างประเทศหมดไม่มีใครอยู่เลยในการประชุมพี่เข้าไปนั่งประชุมเจอต้องขออนุญาตพูดถึงคนหนึ่งมีความสำคัญกับพี่มาพี่ติ๊กเทพนมสุวรรณบุญนะครับพี่ติ๊กก็มาเป็นหัวหน้าทีมเป็นพี่ที่น่ารักเป็นพี่ที่มีเมตตามากทั้งให้ยืมตังค์ทั้งดูแลเรื่องต่างๆเป็นพี่ที่แบบน่ารักมากโชคดีที่ได้อยู่กับพี่ติ๊กนะครับก็วันหนึ่งก็เข้าไปนั่งมองหน้ากัน2 คนพี่ติ๊กก็บอกว่าสงสัยแกต้องเอาไปเขียนแล้วล่ะก็ให้เดโมมาพี่จำได้เลยว่าถือเดโมมานี่คือเพลงฮิตที่เรารอมานานเราฟังเดโมเราก็รู้สึกตื่นเต้นอ่ะเพลงมันค่อนข้างใหม่นะครับเพลงนั้นตอนนั้นรู้สึกใหม่ในความรู้สึกเราอ่ะกับในวงการเพลงไทยได้เดโมมาแล้วไม่มีใครอยู่ก็เลยเป็นโอกาสของเราโอกาสของฉันแล้วเว้ยกลับบ้านเนี่ยเข้าห้องน้ำปิดประตูมันมีอย่างล้างจำได้เลยครับว่านั่งฟังซาวด์เบาอยู่นั่นแหละเราตั้งฟังทั้งวันทั้งคืนคิดไม่ออกสรุปนะครับสรุปผ่านไป1 วันกับ1 คืนกูจะเขียนเพลงดังยังไงซึ่งผิดมากอันนี้ขออนุญาตบอกเลยนะครับใครที่กำลังแต่งเพลงถ้าตั้งเรื่องนี้มันผิดมากถ้าสารตั้งต้นการแต่งเพลงคุณคือการที่ตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะทำเพลงฮิตผิดสำหรับมันอาจจะได้เพลงนะแต่มันก็ไม่ใช่ถูกวิธีเพราะว่าถ้าเพลงฮิตมันสั่งได้เนี่ยป่านนี้พี่ก็ไปกู้ขายบ้านขายรถกู้บนไม่ได้มันก็มีแต่คนทำเพลงฮิตออกมาแต่ว่าทำเพลงตามโจทย์คือโจทย์มันคือเป็นคนจะเป็นสิ่งแต่ตอนนั้นเราไม่รู้อะไรเลยแล้วพอถึงวันที่ต้องไปส่งโอกาสสุดท้ายแล้วที่ต้องส่งนั่งฟังเดโมอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะพี่เกียร์เขาร้องมาเล่นๆเขาร้องแล้วทำเสียงเหมือนใช้แบบออโต้จูนอะสมัยนั้นนะหนูฟังไม่รู้เรื่องหรอกเราก็โทรไปถามเขาตัดสินใจเลยกำลังจะถึงบริษัทแล้วพี่ร้องอะไรอ่ะไอ้ที่เจอนะเขาบอกว่าอ๋อพี่ร้องเล่นๆพี่พูดไปเล่นๆเลยทำเมโลดี้อ่ะไม่อยากกดเสียงเมโลดี้เลยร้องไกลเล่นๆว่าดูไม่เสียตังค์ร้องไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรหรอกเราก็แบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะครับเนี่ยก็เลยมาขยายต่อเป็นเรื่องแล้วรีบเขียนส่งเขาในช่วงเวลาก็เดินขึ้นบันไดแค่นั้นใช่คือใช่ครับแค่นั้นแหละก็ขึ้นไปส่งปุ๊บเราก็คิดว่าเขาคงไม่เอาหรอกปรากฏเขาก็เอาโอเคก็ช่วยแก้กันนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยไปร้องแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเป็นเพลงที่1หรือ2สำหรับเราแล้วนะอันนั้นแหละคือครั้งแรกที่มันเป็นเพลงฮิตแล้วมันฮิตจริงๆมันฮิตแบบดังระเบิดเลยดังแบบมากๆเลยแต่ยังไม่จบครับมันยังไม่ถึงจุดของเราอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราเริ่มแต่งฮิตคนก็เอาเพลงมาให้แต่งเยอะแยะมากเฮ้ยก๊อฟเอาแบบเพลงดูไหมเลยนะครับคำถามคืออะไรคือเพลงดูไหมไม่ได้คิดอะไรเลยไม่รู้เขียนไปหมายถึงว่าสูตรสำเร็จมันคืออะไรใช่ไม่รู้เราก็ฟังหูเข้าเรียกว่าพูดง่ายๆมันคืออะไรเข้าหูมาแล้วก็จับแล้วก็เขียนไปตามฟีลลิ่งตอนนั้นไม่รู้สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เพลงฮิตอยู่ดีแต่อย่างน้อยมันยังมีเพลงหนึ่งในชีวิตละครับทีนี้ก็ทำมาปานิทูบีมีบาซูอีกชุดหนึ่งนะก็มีอันอื่นทีนี้มันก็เริ่มถึงจุดอิ่มตัวเริ่มถึงจุดสบายเอาจริงชีวิตมันเริ่มแบบโอเคแพชชั่นเริ่มไม่มีทีนี้พ
พี่ชมพูฟุตตี้ตัวละครอีกคนหนึ่งพี่ชมพูฟุตตี้บังเอิญตอนนั้นอ่ะไปช่วยเลิกเขียนเพลงแล้วจะไม่เอาแล้วมีอยู่น้องของเด็กมสวที่เขาเข้ามาทำบริษัทID Record นะครับตอนนั้นอ่ะเจมส์เรืองศักดิ์ก็เป็นเด็กใหม่ๆมาเลยเขาก็มีคนหนึ่งคือพี่เอฟูซึ่งตอนหลังจะมาทำงานพี่เอฟูกับพี่เนี่ยตอนที่ทำทีมเก่าทำงานด้วยกันเนี่ยเอฟูเป็นคนที่เด็กที่มีอินโนเวชันมากมีอะไรใหม่มากแต่มันยังไม่ลงตัวพี่พยายามจะเขียนเพลงให้เขามันก็ไม่ลงตัวคนอื่นไม่ยอมเขียนเลยเพราะเขียนไม่เข้าใจเมโลดี้เอฟูเลยมาอย่างไงวะตอนนั้นมันใหม่เชื่อไหมครับว่าเราทำเพลงกัน2 ปี60 เพลงไม่ผ่านสักเพลงกับใครกับพี่ฟูนะใช่โอ้นั่นแหละเลยเป็นจุดที่แบบเริ่มเบื่อเริ่มแบบพี่ถึงเลิกไงจุดจังหวะนั้นอ่ะทีนี้พอตอนนั้นอ่ะตอนที่พี่ตัดสินใจจะเลิกทำอ่ะเขาก็เลยเดินพาเด็กๆมาเนี่ยพี่ก๊อฟช่วยน้องๆหน่อยสอนน้องๆหน่อยก็ให้สอนจากนั้นพี่ก็ปฏิเสธว่าไม่เอาแล้วไม่เถียนแล้วปฏิเสธแล้วกำลังเดินลงมาจากIS จำเหตุการณ์ได้ว่าเดินลงมาปุ๊บเจอศิลปินอยู่2 คนผู้หญิงเด็กก็บอกพี่เนี่ยให้ช่วยทำ2 คนเนี้ยพี่ช่วยพวกผมทำหน่อยเด็ก2 คนเนี้ยเราก็บอกไม่ทำไม่เอาแล้วเบื่อคือตอนนั้นจะลาออกแล้วลาออกไปแล้วลาออกแล้วด้วยเดินลงมาคือจะไม่ทำแล้วตอนนั้นนะครับแล้วก็เดินลงมาปรากฏว่าเขาให้ทำศิลปิน2 คนนี้เราหันไปเจอปุ๊บเป็นเด็กที่เราชอบมากในเขาเล่น MV เพลงเพื่อนสนิทตอนนั้นแล้วเราชอบเด็กคนนี้คือมันจะมีฉากที่เขาหันมาสะบัดผมดูเป็นทอมหน่อยเป็นเด็กแล้วเราชอบคนนี้ครับซึ่งนั่นก็คือโฟเราก็แบบโอเคเดี๋ยวช่วยทำก็ได้ซึ่งตอนนั้นโฟมาคนเดียวมากับมดนี่แหละอ๋อก็คือมาโฟมดแล้วใช่เขาเตรียมจะทำงานกันอยู่แล้วแต่เขายังไม่มีทิศทางการทำเราก็เลยลงไปช่วยเขาเขียนเพลงพี่ก็ได้เขียนเพลงให้โฟมดที่มันประเด็นมันสำคัญตรงนี้คือตอนที่เขียนเพลงให้โฟมดอะไม่มีความกดดันไม่มีความคาดหวังไม่มีอะไรในหัวเลยเขียนเพราะว่าโดนไอ้พวกเด็กๆมันบังคับชอบคาแรคเตอร์น้องเขาไงก็เลยรับปากจะทำงานแต่ตอนจะทำก็ขี้เกียจมากเลยขี้เกียจสุดๆจำได้ว่าวันที่ช่วยเขียนเพลงตอนแรกเขียนเพลงชื่อบีบน้ำตาไปก่อนเขียนเพลงบีบน้ำตาเป็นเพลงช้าก่อนเขาก็ชอบกันในที่ประชุมนะแล้วก็ปกติเพลงช้าแล้วก็ซึ่งแต่ก่อนนั้นเราไม่ได้เขียนเพลงมานานแล้วนะครับก็โอเคผ่านก็ถือว่าดีเพลงช้าง่ายๆแต่ว่ามันมีเพลงเร็วซึ่งเขามาให้ช่วยเขียนจำได้วันนั้นเป็นไมเกรนอยู่ที่ร้านแล้วน้องเนี่ยเขาก็แบบพี่ช่วยเขียนให้หน่อยเขาเขียนคอนเซปต์มาให้แล้วเขาคิดคอนเซปต์มาเป็นร้อยอันเลยเราก็เห็นอยู่อันนึงเขียนว่าหายใจเข้าก็เฮ้อเธอแล้วบอกเอ้ยอันเนี้ยดีนะน่าสนใจมากเลยเอาไปเขียนดิน้องเขาบอกพี่เขียนไม่เป็นพี่คือเด็กมันไม่เคยเขียนอะก็บอกพี่ช่วยเขียนหน่อยดิแล้วก็โอเคเดี๋ยวเขียนให้ไม่ได้คิดอะไรเลยครับไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ได้คิดว่ามันจะกลายเป็นเพลงไม่คิดอะไรเลยคิดว่าก็ช่วยเขียนให้น้องเข้าไปปรากฏว่าวันนั้นอะร้านคนยุ่งมากเด็กก็ขาดเราก็ต้องอยู่ร้านเสิร์ฟทั้งวันเป็นไมเกรนด้วยปวดหัวมากจำได้ว่าเจ้าอูนี่ก็นั่งรออยู่ในร้านพี่เมื่อไหร่จะเขียนนาทีเมื่อไหร่จะเขียนกันนาทีจนแบบปิดร้านแล้วเราก็แบบมันไปแล้วเว้ยกลับบ้านไปนอนที่บ้านมาเคาะพี่จะเขียนหรือยังมานั่งเขียนกันจำได้เลยมานั่งเปิดเดโมมาแล้วก็ช่วยกันเขียนแหละความจริงก็ช่วยกับเขาเขียนนะครับแต่พี่ก็ขึ้นเพลงโครงให้ก็ออกมาเป็นเพลงเสร็จแล้วก็ไปกลับบ้านไปได้แล้วนอนพอเราตื่นเช้าแล้วมาความรู้สึกแรกอะความรู้สึกตอนที่ตื่นมาเฮ้ยเมื่อคืนกูทำอะไรไปวะผมไม่โดนด่าแน่เลยว่ะสงสัยมันต้องไปโดนเขาด่าแน่เอาเพลงอะไรไปส่งก็ไม่รู้คือโทษนะครับเขียนด้วยความช่วยเขียนด้วยความแบบเขียนด้วยความคิดว่าน้องเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นเด็กวัยรุ่นที่อย่างนี้เขาน่าจะพูดอะไรสนุกแบบนี้เป็นผู้หญิงที่พูดอะไรแผลงๆแบบนี้แบบไม่ปกติแบบมีอะไรเงี้ยก็เขียนไว้อย่างนั้นครับแล้วตอนเช้ารีบโทรหาเอ้ยเป็นไงบ้างวะโดนด่าว่าเฮ้ยพี่มาเปล่าเนี่ยอัดเสียงกันอยู่เฮ้ยเขาโอเคเหรอส่งเขาหรือยังโอ้ยเขาชอบกันมากเลยพี่แล้วเฮ้ยเราวะมารับเราเดี๋ยวนี้เลยรับพี่เดี๋ยวนี้เลยที่อยากดูว่าทำอะไรลงไปก็เลยไปนั่งฟังแล้วก็อันนั้นนะครับเป็นจุดกำเนิดของการพลิกวิธีการเขียนของพี่เลยพลิกเลยคือก่อนหน้านี้มันอยู่ภายใต้โจทย์บางอย่างมาตลอดโจทย์บางอย่างว่าต้องเขียนเพลงฮิตแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคือเรากลับไปวันที่จบจากสถาปัตย์ความรู้ของสถาปัตย์ทั้งหมดมันกลับมาใช้หมดเลยครับ
มันคือจะพูดแบบภาษาเวอร์ก็ตัดสรู้ทุกอย่างรู้เห็นทุกอย่างเลยว่าต้องทำยังไงกับเพลงเหมือนแบบทำไมเมื่อวานไม่รู้วะทำไมเมื่อวานไม่รู้ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ทำไมไม่รู้แต่ข้อดีคือว่าด้วยความที่พอมันมีเวลาในการศึกษาทุกอย่างมันนานมากมันก็เลยเกิดองค์ความรู้มากมายที่พี่จะแบบแก้ปัญหากับเพลงแต่ละเพลงได้แล้วพลิกเลยอัลบั้มต่อมาของฟูมอนทำติดกันเลยนะครับก็เลิฟก็ต่อเนื่องกันเลยคราวนี้มันจะมีคำพวกแบบใจกระตึกใจกระตักอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะไม่กล้าเขียนคือการเขียนเพลงแต่สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การคิดเนื้อนะครับการเขียนเนื้อมันคือการคิดแล้วมันจะเก่งมันจะเสียววะลองคิดดีๆนะครับไม่ง่ายนะครับมันคือความกล้าที่จะตัดสินใจว่าฉันจะใช้คำนี้ฉันจะใช้แมสเสจแบบนี้พี่คิดว่าพี่ก็ไม่ได้กล้าคนอื่นแต่ว่าพี่แค่มีบรรทัดฐานพี่สร้างบรรทัดฐานเป็นแล้วพี่รู้ว่าอย่างเงี้ยมันได้เพราะว่าเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ตรรกะมันสร้างตรรกะด้วยตัวเองได้แล้วพี่ก็เลยแบบโอเคฉันเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นท่านสามารถใช้อะไรแหลมๆได้โดยไม่กลัวว่ามันจะเกินแล้วไอ้เรื่องแหลมๆใครก็คิดได้คุณไอ้ด่าใช้คำหยาบใครก็ทำได้แต่เส้นมันอยู่ตรงไหนมันยากตรงนี้มันต้องมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรครับเรื่องเหมือนสถาปัตย์อ่ะมันคือโครงสร้าง requirement มันคืออะไรการใช้สอยมันคืออะไรแล้วมันตั้งอยู่ในโซนนิ่งไหน target group มันคืออะไร marketing มันคืออะไรมันคือเรื่องเดียวกันเลยครับพี่จับทุกอย่างในชีวิตมารวมกันปึ้งมาเป็นสูตรอันนี้เลยพอตอนเขียนเริ่มนี่มั่นใจเลยจุดประสงค์ของการตั้งค่ายนี้ณตอนนั้นเลยนะครับต้องการอะไรต้องการสร้างคอมมูนิตี้วัยรุ่นที่ขายกับออนไลน์กับโลกยุคใหม่คือต้องการเชนมันมีคำพูดของเฮียฮอขออนุญาตนะครับเฮียอย่าพูดผมจำได้เฮียบอกว่าต่อไปเนี่ยเพลงมันจะไม่มาทางทีวีแล้วสมัยนั้นเด็กต้องดูรายการแต่ไม่ใช่ไนฟ์ไลฟ์เพลงทุกอย่างจะโปรโมทสื่อทางทีวีและวิทยุครับเราต้องรอมันจะถูกสายพานมันจะถูกส่งอย่างนั้นไปสู่ยี่ปัวไปสู่สายพานธุรกิจนะครับมันจะไปอย่างนั้นเขาบอกว่าต่อไปเพลงจะไม่มาทางพวกนี้ละเฮียบอกเพลงจะมาทางคอมพิวเตอร์นี่เฮียพูดเมื่อประมาณปีก่อน 2000 นะครับจำได้ว่า RS มีการรื้อโรงงานยกเลิกโรงงานซีดี3โรงงานครับเราก็งงกันหมดนะอะไรอ่ะคือทำไมยกเลิกแล้วจะอยู่กินกันยังไงล่ะแกก็มองการไกลมากคือพอแกเห็นอย่างนี้แล้วพอมีคนเอาโปรเจกต์ทำเพลงในคอมมูนิตี้แบบนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่กามิกาเซ่ครับมันมีคีซ่าประกอบด้วยครับเด็กวัยรุ่นแทนที่จะอยู่ในทีวีมันมาอยู่ในออนไลน์ในความคิดพี่มันก็คือสร้างหมู่บ้านไว้หมู่บ้านหนึ่งแต่ที่แปลกไปกว่ายุคก่อนๆคือคนทั่วไปมันเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้เว้ยแต่ก่อนการเข้าถึงศิลปินมันไกลมากอันนี้มันใกล้พี่ไม่ได้เล่นแต่พี่ไปนั่งดูเขาทำอะไรกันวะเข้ามาทักทายกันได้อันนี้คือโซเชียลยุคแรกๆแล้วก็มีอีกหลายๆศิลปินครับมีพี่ไล่ฟังเลยก็ได้ที่มีเป็นแล้วก็คือมีโฟร์มดออกมาแล้ว2อัลบั้มมีเนโกจัมออกมาแล้วอัลบั้มหนึ่งมั้งแล้วก็จะมีขนมจีมิล่าซึ่งพี่ทำอยู่ครับพี่ทำอยู่กลายเป็นว่าพี่อ่ะเป็นเขาเรียกตำแหน่งโคโปรดิวเซอร์คือดูแลอยู่ทุกงานเลยครับเขาก็เลยให้พี่มันดูทั้งหมดซะเลยทีเดียวไงคราวนี้ก็จะมีศิลปินที่เพิ่มก็จะมีเคลติกใช่ไหมครับแล้วก็มีเฟย์ฟังแก้วดนตรีเยอะๆแล้วก็จะมีพวกเทรนนีหวายหรือว่าชิลลี่ไวท์ช็อกคือยุคแรกใช่ก็กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มนี้ประมาณสักรวม20 กว่าคนเป็นกลุ่มกามิกาเซ่กลุ่มแรกซึ่งจริงๆแล้วในชิลลี่ไวท์ช็อกเนี่ยก็จะมีอิงค์วาลันทอนนะครับอิงค์วาลันทอนเนี่ยคือศิลปินคนหนึ่งในกามิกาเซ่เป็นศิลปินที่พี่ทำตั้งแต่เด็กๆอ่ะตอนนั้นยังอยู่มัธยมอยู่ม.3 ประธานมิตรจำได้ก็เป็นกลุ่มแบบนี้ซึ่งมันก็จะมีทั้งคนที่พีคหน่อยคนที่กำลังมาเป็นเทรนนีมันเหมือนพี่มองภาพนี้พี่มองภาพกามิกาเซ่ในมุมมองพี่นะครับมันเหมือนช่อดอกไม้ช่อหนึ่งซึ่งมีดอกที่บานแล้วดอกที่ตูมอยู่ดอกที่กำลังจะบานมีองค์ประกอบมันคือช่อดอกไม้ใหญ่ๆพี่มองเห็นภาพอย่างนี้นะผมถามได้ไหมผมอยากรู้ว่ากามิกาเซ่ตอนแรกอ่ะเมื่อกี้ที่พี่กอบเล่าว่ามันมีประมาณสัก20 กว่าคนนะครับเราเลือกยังไงครับตอนนั้นทีมเลือกกันยังไงว่าอันเนี้ยอยู่ในกลุ่มกามิกาเซ่ได้คนเนี้ยใช่คนนี้อย่าพึ่งว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าพูดได้แต่มันคือเด็กอินเตอร์ภาพรวมคือเด็กอินเตอร์เด็กอินเตอร์เพราะว่าเด็กอินเตอร์ก็จะมีความภาพลักษณ์เป็นเทรนด์เซตเตอร์ใช่ผมเราพูดได้แค่นั้นแล้วกันเป็นเด็กอินเตอร์ส่วนใหญ่นะครับก็จะเลือกมาใช่แล้วก็จะมีเด็กต่างชาติมาเกี่ยวเพราะว่าโลกมันเริ่มโซเชียลมันเริ่มกว้างแล้ว
ก็เลยไปเลือกเด็กญี่ปุ่นเด็กเกาหลีเข้ามาผสมผสานแต่จริงนะพอมองกลับไปใช่เพราะว่ากามิกาเซ่ยุคแรกรู้สึกมีความเป็นสีความเป็นอินเตอร์ใช่ครับเนาะเป็นอินเตอร์ทีนหมดเลยครับผมจำได้ว่าวันที่เขาประกาศโปรเจกต์กามิกาเซ่แล้วเชิญพี่ชวนพี่เข้ามาช่วยดูแลทั้งหมดเนี่ยครับแล้วพี่ต้องรับผิดชอบเนื้อทั้งหมดเลยกับวิธีเขียนแบบที่คนอื่นยังไม่ค่อยเข้าใจหมายถึงของทุกศิลปินเหรอทุกศิลปินทั้งหมดเลยแล้วมีเวลา3 เดือนก่อนที่จะเปิดตัวกามิกาเซ่ที่สยามพี่จำอย่างนี้ได้เลยแล้วคนละกี่เพลงพี่ครับตอนนั้นเป็นมินิอัลบั้มคนละ5 เพลงโหก็มี 50-60 เพลงนะใช่ครับแล้วมีเวลา3 เดือนใช่ พี่ก็อันนั้นตอนนั้นพี่ก็ทำเองส่วนเยอะเพราะว่าพอเขียนเป็นแล้วมันบ้าพลังเลยไงไหลแล้วคือเราเขียนได้โปรดิวเซอร์ทั้งหมดลุมที่พี่อยู่พี่คนเขียนเนื้อคนเดียวส่วนใหญ่นะครับก็มีพี่ต่อเป็นทีมงานพี่ช่วยอยู่คนนึงตอนนั้นมีแค่2 คนที่เราเป็นลูเซอร์กันมาก่อนแต่ว่าคราวนี้ทุกอย่างมันอัดเข้าอยู่ตรงนี้ก็ช่วยกันคิดอยู่2 คนคิดแล้วพี่ด้วยความที่ผ่านเวลามานานทักษะในการเขียนใช้คำว่าทักษะนะครับไม่ใช่ความเก่งนะมันคือทักษะในการชำนาญในการเปลี่ยนแมสเสจที่เราอยากได้ลงมาเป็นเนื้อเพลงข้ามกำแพงของวรรณยุกต์มาได้ข้ามกำแพงของเรื่องต่างมาได้และอีกอย่างหนึ่งเพลงของกามิกาเซ่พี่เอฟูเขาบอกว่าพี่เขียนไปเลยไม่ลงโน้ตไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปรับร้องมันเป็นวิธีการร้องแบบอีกแบบหนึ่งซึ่งตอนแรกก็โดนแอนตี้อยู่แต่ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องปกติมากผมจำได้กามิกาเซ่ยุคนึงเนี่ยช่วงที่ออกมาแรกๆยุคนั้นจะมีความเป็นผมใช้คำว่าไทยนิยมอยู่ยังมีหมายถึงว่ายังมีกระแสไทยนิยมหมายถึงว่ายังมีคน against กับวิธีการออกเสียงการร้องว่าตัวอักษรบางตัวที่มันไปมีเสียงลมโน่นนี่นั่นชอช้างก็ต้องเป็นชอชาหรืออะไรอย่างผมจำได้พี่ว่าเด็กรุ่นใหม่ตอนนั้นก็เขามองมันคือดนตรีเขาไม่ได้มองว่ามันคือภาษาไทยล้วนๆแต่เรื่องความหมายก็เป็นเรื่องความหมายเพราะว่าหลายครั้งที่พี่เขียนเพลงลงโน้ตนะครับแต่พี่แกไปร้องให้มันเพี้ยนโน้ตซะอย่างนั้นพี่ก็เลยตอนหลังโทษนะคุณสาวงั้นกูก็ไม่ต้องพยายามเขียนในเรื่องโน้ตเหนื่อยนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งมีครั้งหนึ่งเฮียเขาก็ถามพี่ว่าไอ้ก๊อฟแกเขียนเนื้อมาแบบโอ้โหดีๆเลยเนี่ยแล้วเอาไปร้องแบบเพี้ยนโน้ตเลยไม่เป็นไรหรอวะไม่ว่าหรอพี่ก็แบบตายแล้วเฮียถามจริงๆทำไงดีวะก็นึกในใจโชคดีในคำตอบทันเฮียครับแล้วพวกแฟนคลับเขาชอบไหมนะครับเขาโอเคไหมเขาโอเคนะผมว่าเขาโอเคก็โอเคครับเป็นหน้าที่ของเขาชอบแล้วก็มันถือว่าถูกแล้วเราก็ทำงานถูกแล้วในทีมทั้งหมดที่ตอนพอเซตขึ้นมาเป็นกามิกาเซ่ครับพี่ครับมีทั้งหมดกี่คนครับหมายถึงในทีมเบื้องหลังมีพี่ภูล่ะพี่ภูเป็นเอ็กเซกพี่ภูไม่ได้ลงมาทำงานเป็นคนประสานงานส่งงานเจรจากับเฮียให้ยุ่งแรกๆก็มีพี่เอฟู2 คนเป็นหลักอยู่ในกามิกาเซ่แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเราก็เชิญมาช่วยเป็นซิงเกิลเขามีหน้าที่ดูเป็นอัลบั้มครับแต่ภาพรวมๆในสิ่งที่เห็นในหัวเนี่ยมันคือเอฟูเขาเห็นแล้วก็ในหน้าที่หลักๆพี่คือการดูแลเนื้อเนี่ยพี่ก็ดูแลคอนเซปต์ให้กับทุกคนจริงๆเรื่องนี้เป็นจุดสำคัญในมุมมองพี่นะครับแบรนดิ้งกามิกาเซ่สร้างแบรนดิ้งให้กับศิลปินได้ชัดเจนในทั้งหมดไม่ใช่แค่คอมมูนิตี้นี่คือภาพใหญ่ของการเป็นเด็กวัยรุ่นแต่แบรนดิ้งคือศิลปินแต่ละคนมีแบรนดิ้งภาพลักษณ์ของตัวเองที่ชัดมากๆแยกยังไงคิดยังไงวางยังไงนี่แหละครับคือความเป็นสถาปนิกเหมือนเข้ามาเกี่ยวชัดๆเลยแล้วได้จากการที่เคยทำงานผ่านงานวางคาแรคเตอร์ของศิลปินอย่างปานมิทูบีมันเป็นประสบการณ์ที่เข้ามาพอดีตรงนี้มากๆเลยมองปุ๊บน่าจะไปเวนี้ไปมองปุ๊บเวนี้ไปแล้วก็ต้องผสมกับโปรดิวเซอร์เขาก็วางทางมาให้ระดับหนึ่งด้วยนะครับเช่นหวายจะเป็น R&B ฮิปฮอปแต่เราก็ผสมผสานไปอันนี้มีทริคนิดนึงส่วนใหญ่พี่ด้วยความที่ตอนนั้นมีลูกสาวเนาะส่วนใหญ่เวลาพี่ดูแล้วเด็กมีเป็นเด็กเล็กๆมากๆตอนนั้นเพิ่ง11 12 13เจ้าโฟนี่อายุพี่ใหญ่สุดยังเพิ่งจะ19นะพี่จำไม่ได้นะคือเด็กมากเด็กหวายนี่เด็กมากขนมจีนยังใส่คอซองอยู่เลยแล้วเราจะไปถามอะไรเขาจะไปรู้อะไรครับพี่ใช้วิธีคุยกับพ่อแม่มันสะท้อนได้คือสืบแบ็กกราวด์จากคุณพ่อคุณแม่คุยครับไม่สืบคุยกันเลยคุยกันดูenvironmentดูทัศนคติในการเลี้ยงดูในการคิดอะไรเราสะท้อนได้ว่าเขาจะเป็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมุมบวกนะครับเราไม่ได้เอามุมอื่นๆเป็นมุมบวกคนนี้น่าจะเป็นนักสู้คนนี้น่าจะเป็นคนเฮฮาคนนี้น่าจะเป็นคนแบบ
คมอะไรเงี้ยเราก็จะมองเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ละคนกามิกาเซ่เนี่ยสำหรับพี่ในแบรนดิ้งชัดมากและชัดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ชัดจริงชัดมากด้วยผมถามนิดเดียวได้ไหมครับครับ3 เดือน 50 เพลงสุดท้ายทันไหมฮะก็ทันครับ ทันแล้วถามว่าดีไม่ดีพี่ไม่รู้พี่ไม่ตอบมันดีสิเพราะว่าผลกระแสตอบรับในมาถึงตอนนั้นอะตอนที่ทำอะพี่ไม่รู้พี่รู้แต่ว่าทำให้เสร็จแล้วมีโปรดิวเซอร์ยืนประจำการอยู่เราก็ทำให้เสร็จเขาก็มีหน้าที่รันงานให้เสร็จเราก็มีหน้าที่ส่งเนื้อประสานงานทำทุกอย่างให้เสร็จวันรู้ตัวอีกทีก็วันที่เปิดกามิกาเซ่วันแถลงข่าวใช่ที่สยามยังจำได้เป็นไงบ้างครับกระแสย้อนกลับไปวันนั้นพี่ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะพี่ดูว่ามันมีแถลงข่าวเราก็ไปพี่ผ่านเรื่องนี้กับยุค 90 มาเยอะตอนนั้นมันต้องแถลงต้องเล่นใหญ่กันใช่ไหมจำได้ไหมครับต้องมีคอนเสิร์ตที่ MBK Hall สลับกันแกรมมี่ IF เราผ่านยุคนั้นมาแล้วเราไม่ตื่นเต้นเด็กๆเขาก็ตื่นเต้นกันเราก็เฉยๆโปรโมทไปขึ้นทั้งค่ายแต่ที่พี่มาตื่นเต้นและช็อกมากคือหลังจากนั้นประมาณเดือนนึงปีใหม่ข้ามปีมาตอนนั้นจำเวลาไม่ได้ครับแต่ว่าหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งกามิกาเซ่เริ่มปล่อยซิงเกิลทีละเพลงแล้วมันขึ้นอันดับ1ของชาร์ตเราไปยืนดูอันดับเฮ้ยไอเด็กพวกนี้นะขึ้นอันดับ1จำได้แล้วเพลงแรกที่ขึ้นอันดับ1ของชาร์ตของประเทศเนี่ยจากกามิกาเซ่น่าจะเป็นเพลงปากดีขี้เหงาในใจขึ้นอันดับ1แบบทะลุทุกอันแล้วจากนั้นก็คืออยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยกามิกาเซ่เต็มไปหมดเรียงมาเลยครับตามใจปากไล่มาหมดตลอดเวลาเยอะมากใช่ครับเราก็รู้สึกดีนะแต่ว่าปกติโปรดิวเซอร์ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรก็เห็นแค่นี้รู้สึกว่ามันดีรู้สึกว่าน่าจะสักเซสแหละเพราะว่าทางบริษัทก็ค่อนข้างให้ value กับตรงนี้แต่ที่พี่เห็นว่ามันดังจริงๆแล้วตกใจอ่ะคือวันหนึ่งพี่ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วอยู่ข้างบนชั้น4แล้วก็เห็นเด็กแบบโหเสียงดังสนั่นกรี๊ดวิ่งกันเราคือนึกว่ามันตีกันหรือมันมีเหตุการณ์อะไรวะแล้วโผล่ไปมองปรากฏว่าเด็กเป็น100เลยกำลังวิ่งตามศิลปินแล้วเขาก็มีทีมกันก็ดูเขาทำอะไรกันอ่ะอ๋อมันมีเด็กมาวงดนตรีมาแล้วก็ดูมันคือเฟย์ฟางแก้วกับเคโอติกเราก็เลยรู้อันนั้นน่าจะเป็นยุคแรกที่มันเป็นเรื่องของแฟนดอมของอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ทำให้พี่ก๊อฟรู้สึกว่ากามิกาเซ่คือความสำเร็จสูงสุดเนี่ยมันคือเหตุการณ์ไหนพอจะจำได้ไหมคือเหตุการณ์ทุกวันนี้มันยังเป็นเพลงกามิกาเซ่สลับกันไวรัลในโซเชียลตลอดเวลาซึ่งมันผ่านเวลามา10 กว่าปีนะครับเพลงบางเพลงที่เราทำตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรเลยเป็นเพลงก็กลับมาฮิตตลอดเวลาเลยมาตลอดเวลาเลยพี่ว่าเนี่ยคือที่สุดละคือมันไม่เคยหายไปไหนแล้วมันไม่มีใครไปผลักดันมันด้วยนะครับนี่คือเด็กเป็นล้วงขึ้นมาเองนะครับถึงเวลามันก็ถูกเอาขึ้นมาแสดงว่ามันก็เป็นความคิดพี่ขออนุญาตพูดว่ามันเพลงมันดีสิคนก็ถึงไปเอามาไม่ได้มีใครโปรโมทเลยหรืออย่างเพลงอย่างของเจ้าไทม์เนี่ยก็ cover เพลงเก่าตัวเองด้วยซ้ำก็พี่ก็ไปดูยอดวิวก่อนก็เป็น100 ล้านเหมือนกันมีอะไรไหมที่ลืมบอกนะครับก็เห็นอยู่ก็ยังเขาก็ยังสามารถร้องเพลงที่เขาร้องเมื่อตอน10อายุยังทีนเอจมาร้องวันนี้ก็ยังได้อยู่คือเพลงมันไม่ได้ถูกทำเพลงด้วยกระแสครับมันไม่ได้ถูกเขียนมาเพื่อจะสร้างเกาะกระแสอย่างเดียวอะแต่เพลงมันคือมันมีน้ำหนักของมันนะครับมีเรื่องราวสตอรี่ที่ใช้ได้ตลอดแล้วก็รวมไปถึงผมใช้คำว่าความแข็งแรงของคาแรคเตอร์ของศิลปินก็มีส่วนครับถูกไหมอันนี้สำหรับพี่สำหรับตัวพี่ในการสร้างงานพี่ให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยมากแบบมากๆเลยครับเพราะว่าหลายๆคนมองแบบบางเพลงคนมองว่าเพลงเนี้ยพี่หวายเลยต้องหวายเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าในใจพี่แอบเถียงอยู่คนเดียวนะไม่ใช่ทั้งที่พี่ก็เป็นคนเขียนเองทั้ง2เพลงนี้ไม่ใช่หวายจะไม่โจมตีใครหวายจะพูดแรงแค่นั้นแต่ไม่โจมตีพี่จะมีเส้นพวกนี้อยู่ในใจซึ่งเวลาพี่กอล์ฟเขียนเพลงให้กับศิลปินกรามิแต่ละวงหรือแต่ละคนเนี่ยก็จะมองไปที่คอนเซปต์และคาแรคเตอร์เขาคาแรคเตอร์มาก่อนคือพี่ต้องเข้าใจคาแรคเตอร์เขาไม่ใช่กรามิทุกคนนะครับถ้าพี่เข้าใจคาแรคเตอร์ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันมาคอนเซปต์มันอยู่ในอากาศอยู่แล้วครับมันบางทีมันไม่ต้องมีอะไรเลยคำว่ารักธรรมดาคำเดียวผสมกับคาแรคเตอร์เขามันก็เป็นเพลงละพี่ก็พูดเหมือนง่ายก็ผ่านความคนคิดไม่ใช่พี่ก๊อฟก็ทำไม่ได้ง่ายๆหรอกมันไม่ง่ายเอาจริงๆมันไม่ง่ายหรอกเพราะว่าเอาจริงๆคาแรคเตอร์แล้วก็รวมไปถึงคำว่ากามิกาเซ่ทุกวันนี้มันกลายเป็นผมใช้คำว่ามันกลายเป็น history ของวงการเพลงเมืองไทยไปแล้วไงหมายถึงว่ามันคือกลุ่มศิลปินวัยรุ่นในยุคหนึ่งที่มันสร้างทั้ง culture สร้างทั้ง trending สร้างทั้ง
เพลงสร้างทั้งeverything จริงๆอ่ะพี่มีโอกาสมาพูดนี้ก็ต้องพูดถึงทีมงานด้วยนะครับทุกคนเลยทีมโปรโมเตอร์พี่อาจจะไม่ได้ค่อยเข้าไปอยู่แต่เก่งๆทั้งนั้นหลายๆคนวันนี้ก็เป็นโปรโมเตอร์เก่งๆอยู่ในเมืองไทยแต่ที่สนิทกันก็คือทีมเพลงเนี่ยสำหรับพี่นี่คืออมิปามาทีมซึ่งมาจากเด็กตัวน้อยกันทั้งนั้นเลยไงกามิกาเซ่ไม่ได้สร้างเฉพาะศิลปินหรือเพลงหรือความสักเซสหรือแนวทางมาสร้างทีมงานด้วยครับหลายๆคนขออนุญาตชื่อหน่อยมาตรงนี้อย่างแอมพี่แอมอัจฉริยะนี่อันนี้ก็คือเป็นเด็กที่เป็นคนชอบฟังกามิกาเซ่มาก่อนเดินมานั่งคุยกับพี่ก็เห็นบางมุมก็บอกแอมมาเขาเป็นคนร้องไกด์มาช่วยร้องไกด์ถึงเวลาก็เลยหยอดให้เขาเริ่มทำเพลงมันก็ได้หรือจะเป็นโฟหรือทีเจยูบอยทีเจจากศิลปินก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ชนดอทอันนี้คือทีมที่สนิทนะหรือพี่ต่อนี่ก็เป็นทีมงานของพี่อยู่แล้วอันนี้คือทีมที่อยู่ข้างในที่อยู่เป็นทีมที่ทำกันมาตลอดแต่ข้างนอกก็จะมีหลายคนนะครับมีพี่ซุปมีอาจจะชื่อไม่หมดครับทีนี้มันมีอยู่เพลงหนึ่งในการทำงานกับมิกาเซ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับที่พี่รู้สึกว่าเชียร์ลงมายุ่งและแก้ลงมาช่วยเยอะมันคือเพลงที่ทีทูวันแล้วให้ใบเตยมาฟีเจอริ่งครับคือเพลงนี้ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนให้โจทย์มาแต่ว่าเหมือนแกโฟกัสตามตลอดเลยแกถามตลอดตอนส่งเดโมปุ๊บแกก็จะถามนู่นทำนี่คุยมันมีการแก้โดยการเข้ามาปรับในตัวเพลงเยอะครับซึ่งตอนแรกเพลงมาตอนแรกไม่มีท่อนลูกทุ่งเป็นแรปล้วนๆครับน่าจะเป็นทีเจเนาะทีเจเป็นคนทำเพลงนี้ครับพี่ฟังเพลงตอนแรกแบบจะเขียนอะไรวะเนี่ยคืองงมากเลยคือด้วยเดโมมันแบบมันยากมากครับแล้วก็จะเขียนยังไงมันจะอะไรก่อนจะคิดเรื่องก่อนจะอะไรได้เสร็จนะสุดท้ายแล้วเนี่ยมีวันหนึ่งส่งเดโมเข้าไปที่ไม่มีท่อนลูกทุ่งนะแต่มีใบเตยร้องท่อนหนึ่งเฮียก็บอกว่ามันต้องมีอันนี้มันต้องมีท่อนนี้ต้องมีตัวสัญลักษณ์เอาใบเตยมาทำไมไม่เอาเพลงเข้ามาด้วยเขาพูดอย่างนี้ครับก็เลยเติมท่อนลูกทุ่งเข้าไปแต่พอได้ท่อนใช่ไหมครับหลังจากที่พี่เขียนเพลงนี้มาเป็นเดือนแล้วคิดไม่ออกคือมีแค่คอนเซปต์ว่ารักต้องเปิดแต่เปิดอะไรก็เขียนไปเรื่อยอะไรต่างพยายามจะเขียนให้มันเสร็จลงตัวในเพลงแต่ก็รู้สึกมันไม่มีเหตุผลแต่พอท่อนลูกทุ่งลงมาปุ๊บเชื่อไหมครับว่าพี่ใช้เวลาคิดท่อนเนี้ยมันแน่นอกประมาณสักไม่น่าจะเกิน1 นาทีได้เลย1 นาทีเท่านั้นไม่ใช่ว่าทั้งเพลง1 นาทีนะคือมันเหมือนมันรออันนี้อยู่อ่ะจำได้ว่ามันรอจิ๊กซอว์ตัวนี้อยู่ตอนนี้ตัวนี้อยู่อ่ะพอเฮียให้มาปุ๊บใช่ครับลงล็อกพี่มีคำว่ารักต้องเปิดคอนเซปต์ที่ว่าทุกคนพูดเรื่องเปิดในแบบของตัวเองมันอยู่ในใจแต่ว่าคิดว่าใบเตยควรจะพูดอะไรตอนนั้นใบเตยพี่คิดเล่นๆอ่ะใบเตยน่าจะพูดอะไรที่เป็นธรรมะที่เหมือนพานักเทศพูดแล้วมันสนุกอ่ะคือใบเตยไม่ควรสำหรับมุมมองพี่ไม่ควรพูดอะไรทะลึ่งมากเดี๋ยวมันจะไม่เป็นกามิกาเซ่มันต้องเซฟตรงนี้ด้วยและอะไรที่ทำให้มันน่าสนใจก็เพราะมันคือการคอลแลบอะเนอะมันคืออะไรที่2 แง่ 3 แง่แต่เนื้อหาข้างในมันคือดีครับเป็นปรัชญาไม่ได้พูดเพื่อจะแบบมันล้อแหลมจริงแต่มันเป็นปรัชญาพี่นึกถึงพวกพระนักเทศที่เวลาเขาพูดเทศน่าสนุกอ่ะเข้าใจว่าพี่คิดอย่างนี้นะคิดทดอยู่ในหัวอย่างนี้แล้วพอท่อนลูกทุ่งมันมาปุ๊บเนี่ยมันได้ทันทีเลยมันคำแรกมันมาเลยมันแน่นอกมันก็ตามก็ยกออกมันคือธรรมะครับคืออย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรเลยนี่คือคำแปลของเพลงนี้จริงๆคนฟังอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าอย่างน้อยเพลงนี้มันจะไม่มัน value มันจะสูงซึ่งจิ๊กซอว์ตัวนี้พอมันสมบูรณ์ก็คือก็ต้องอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ทางเฮียฮอใช่ครับก็เติมก็มาช่วยพอส่งก็ผ่านเลยก็มีแก้ท่อนป๊อปปี้นิดนึงซึ่งตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรกับมันมากนะความจริงอ่ะพี่ก็โอเคทำจบเพราะว่าพี่ต้องทำเยอะไงจำได้ว่าวันที่มันปล่อยเพลงเนี่ยอันนี้ก็เป็นรอยต่ออีกรอยหนึ่งของธุรกิจเพลงเพราะว่าวันที่ปล่อยเพลงอ่ะมันได้ล้านวิวภายใน3 วันตอนนั้นซึ่งมันถือว่าเยอะมากสำหรับวันนั้นนะครับถือว่าเยอะมากเป็นปรากฏการณ์ตกใจแล้วเพลงก็ดังคราวนี้ก็ไปต่อโอ้โหวิ่งไป10 ล้าน20 ล้านแบบเหตุการณ์นั้นมันเป็นเพราะว่ามันคือยุครอยต่อของ 3G คือมันเป็น 3G ครั้งแรกมาพอดีเพราะฉะนั้นคนก็เลยมาฟังสตรีมมิ่งกันมันก็เลยเรานึกว่าเรารวยแล้วพวกเราคนทำงานรวยแล้วพอตัดยอดมาอ้าวไม่มี
พวกคนก็ไม่โหลดโอเปอเรเตอร์แล้วเข้ามาฟังสตรีมมิ่งอันนี้เรื่องจริงครับพี่ฟูเนี่ยเลี้ยงเข้าไปทั่วเลยระบบของ business กับระบบ income มันเปลี่ยนใช่แล้วเขาก็ยังคิดวิธีที่จะจ่ายเงินจากตรงนี้ไม่ได้มันยังไม่ได้มี setting ขึ้นมาใช่ครับนั่งมองหน้ากันเอาตังค์อยู่ไหนเพลงมาแต่ว่าเงินหายไปไหนวะใช่ครับอย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยแต่มันเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วง setting อะเนาะมันเป็นช่วงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยก็ความภูมิใจครับก็ภูมิใจมากก็คือเห็นเพลงเราอยู่ที่รัสเซียเงี้ยตอนนั้นคลิปมันก็ออกมาเต็มไปหมดเลยนะเห็นคนรัสเซียเต้นเห็นคนรัสเซียร้องพยายามจะร้องมาแน่นโอกแล้วแบบทำให้คนรัสเซียร้องเพลงไทยได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่มองว่ากามิกาเซ่เนี่ยวันนี้มันดังกว่าวันนั้นเข้าใจพี่ว่าคือวันเนี้ยมันมี value สูงกว่าวันนั้นวันนั้นมันคือเด็กวัยรุ่นที่สร้างกระแสอะไรไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตกามิกาเซ่อะพี่จำได้นะมันมีจัดคอนเสิร์ตอ่ะคือเราภูมิใจมากพี่ภูมิใจมากเลยมันมีคอนเสิร์ตได้เด็กๆพวกที่เราทำเนี่ยแต่คนมาดูเนี่ยนั่งกันเป็นเด็กน้อยๆนั่งเงียบแล้วก็มาไม่ได้เยอะเพราะว่ามาไม่ได้เป็นเด็กอ่ะเดินทางไม่ได้แต่ตัดภาพมาคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ครั้งหลังสุดเนี่ยคือวันนั้นนะพี่ไปนั่งดูคอนเสิร์ตอ่ะที่พี่ขาดใจอยู่อย่างนึงพี่อยากได้ยินคนเขาร้องเพลงที่พี่เขียนกระหึ่มเงี้ยแล้วจริงพี่เขียนเพลงกามิกาเซ่เกือบทุกเพลงครับมีส่วนเกือบทุกเพลงจนคอนเสิร์ตครั้งหลังสุดเนี่ย60 เพลงเนี่ยไม่มีแม้แต่คำเดียวแม้แต่พี่จำไม่ได้แล้วเขายังร้องแบบสนั่นฮอเลยครับอันนี้คือคอนเสิร์ตตอนเมื่อที่ reunion กลับมาตั้ง2 ปีแต่ตอนพวกนี้คืออันนี้ก็ success นะผมจำได้นะแต่หมายถึงว่าคนดูเนี่ยยังเป็นเด็กแล้วก็เขาก็ยังแบบยังเด็กอ่ะยังเป็นเด็กแล้วก็อาจจะมาคนดูที่ชอบจริงแฟนคลับจริงอาจจะมาไม่ถึงตรงนี้ครับอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ไม่รู้มายังไงมันเล่นคอนเสิร์ตก็เล่นกลางวันก็คือพยายามจะทำให้เด็กมาให้มากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องพวกนั้นมีซิงเกิลหนึ่งเรารู้สึกว่าเพลงมันดีเราคาดหวังกับมันของหวายครับเราคาดหวังกับมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าปรากฏว่าปล่อยไปฟีดแบ็กมันไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดหวังมันไปดังอยู่นั่งคุยกับโปรโมเตอร์บอกพี่มันก็มานะไปมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยมันดังอยู่เชียงใหม่แล้วทำไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะคือทุกคนก็ไม่รู้ทำไงแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่เข้าใจโซเชียลเลยอันนึงคือมันมีเด็กน้องอยู่คนหนึ่งเขาทำคลิปที่เป็นคลิปแบบถ่ายแล้วแบบระแวงหันไปมองจำได้ครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิปนี้เขาชื่อน้องก้องใช่ไหมน้องก้องอ่ะคลิปนี้กับเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์กลายเป็นว่าคนรู้จักกามิกาเซ่มากกว่าเดิมเพลงดังทุกอย่างมากกว่าเดิมทุกคนก็แบบมองหน้าอันนี้คือโซเชียลนี่คือวิธีคิดแบบใหม่ของครีเอทีฟของทุกอย่างของการโปรโมทเลยครับว่าโลกโซเชียลมันเป็นแบบนี้เว้ยการปั้นงานหรือการวางทิศให้มันแบบบังคับมันไม่ได้แล้วมันจะมีเรื่องที่เราคาดไม่ถึงมาอยู่เสมอมันก็เป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันของการมิกาเซ่ที่หยุดไปก็ใกล้ๆกับช่วงที่เฮียก็หยุดการทำมิวสิกบิสเนสเหมือนกันอันนี้พี่เดาโดยส่วนตัวพี่เองล้วนๆเลยนะครับไม่เคยถามเฮียไม่รู้อันนี้เฮียไม่ได้พูดนะแต่พี่คิดว่าธุรกิจเพลงเดิมมันอยู่ด้วยสื่อด้วยการควบคุมสื่อครับแล้วพอสื่อมันควบคุมไม่ได้ก็เลยเบรกไว้ก่อนดีกว่าดูทิศทางก่อนดีกว่าพี่มองอย่างนี้นะครับไม่รู้ถ้าหลังเอเป็นสื่ออยู่เอราชพรนึกออกถูกไหมมันกำลังถ้าเกิดเราใช้ภาษาบ้านๆก็คือกำลังดูแล้วก็กำลังงมทางใช่ครับขอหาทางมันก่อนว่ามันจะควรจะไปยังไงใช่เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่90มันคือการดูแลควบคุมสื่อการยิงสื่อไปให้คนในการสายพานในการส่งการขายไปสู่ยี่ปัวแรงต่างมันคือสื่อแต่พอสื่อมันไปอยู่กับมือคนที่เป็น end user มัน control ไม่ได้พี่จำได้ตอนนั้นพี่ย้ายไปอยู่แกรมมี่แป๊บหนึ่งช่วงนั้นน่ะก็ได้ยินพี่คนหนึ่งเขาก็พูดว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แกรมมี่กับISมันว่าสู้กันแล้วมันคือแบบวันนี้มึงออกซิงเกิลทำกันมาเป็นปีออกมาปุ๊บหมามันออกลูกมา2 หัวมันก็ชนะมึงแล้วเจ็บปวดว่ะเราก็ว่ะเจ็บปวดมันก็เป็นอย่างนั้นซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันสะท้อนเรื่องนี้จริงๆครับคู่แข่งของเราคือใครคู่แข่งของเราคือทุกทิศทุกทางในโลกเด็กคนหนึ่งเด็กสักคนหนึ่งสัก10 กว่าขวบเริ่มจับกระดาษแบนได้อยู่ดีก็ร้องอะไรก็ไม่รู้ว่าสักอย่างอ่ะมันก็ดังได้มันดูสิมันจะดังได้หรือว่าเพลงที่เป็นไวรัลทุกวันนี้เห็นไหมครับว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นธุรกิจมันก็เลยเปลี่ยนไปมันก็ต้องหาวิธีทำโมเดลธุรกิจไปซึ่งพี่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้นะก็ต้องผู้ใหญ่หรือ
คนที่ดูแลเรื่องนี้เขาก็คงคิดกันไปครับ อืม พี่ก็ยังทำเพลงอยู่เหมือนเดิม ครับ ทุกวันนี้ก็ยังช่วยที่ IS ช่วยค่ายบริก ครับ ซึ่งมีคนบอกว่าเหมือน IS เหมือนกามิกาเซ่พี่ว่ามันก็เป็นแค่ DNA หนึ่งเหมือนกับตอนกามิทำเหมือน The Next ครับมองย้อนกลับไปอะครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายของผมคือพอเรามองย้อนกลับไปอะพี่กอล์ฟในฐานะที่เป็นทีมหนึ่งในทีมแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่เข้าไปคลุกด้วยเยอะมากพอมองมาถึงวันเนี้ยความสำเร็จของกามิกาเซ่ที่มันกลายเป็นผมเช็คว่าเป็นแบรนดิ้งแล้วกันมันคือแบรนดิ้งที่แข็งแรงมากแล้วมันฮิตมากแล้วเหมือนที่พี่กอล์ฟพูดเลยมันไม่เคยหายไปเลยอะ ครับ พี่คิดว่าอะไรมันคือที่ทำให้กามิกาเซ่มันประสบความสำเร็จ พี่ใช้คำของพี่แล้วกันนะระบบในการสร้างงานที่สักเซสที่แข็งแรงมันสะท้อนออกมาทุกอย่างเลยครับสะท้อนตั้งแต่ผู้บริหารเฮียไม่ต้องลงมายุ่งไม่ต้องมาตรวจงานถ้าผ่านเร็วมากคือถ้าเกิดงานระบบสร้างงานมีปัญหามันจะติดพอมันติดไทม์ไลน์มันมาไม่ได้มันจะไปกันหมดเลยความเครียดมันจะมาแต่พอระบบมันลงตัวจากการวางรากที่ถูกต้องตั้งแต่เรื่องของมาร์เก็ตติ้งการขายคอมมูนิตี้ทิศทางของตลาดเทรนดิ้งต่างๆว่ามันจะมาแบบนี้รวมทั้งในส่วนของพี่ที่มันบรรลุพอดีสามารถวางแบรนดิ้งแล้วสามารถคิดแล้วทำได้คือบางทีคิดแล้วทำไม่ได้มันก็จะมีปัญหาไงคิดแล้วทำได้ไม่มีการแบกเรื่องต่างๆทุกอย่างคือการทำงานเท่านั้นล้วนๆ คือในการศิลปินด้วยตัวศิลปินที่ใช่ศิลปินมีความสามารถใช่ศิลปินทุกคนก็ถูกคัดเลือกมาทีมแคสติ้งทุกอย่างก็ถูกคัดเลือกมากองรวมกันทั้งหมดมันก็คือ success มันก็เลยทำให้กลายเป็นกามิกาเซ่ที่เราจดจำมันได้ในปัจจุบันครับสุดท้ายจริงๆครับผมสงสัยส่วนตัวเฉยๆพี่ก๊อฟจะมีฉายาคนเรียกกันว่าก๊อฟโปสการ์ดมันมาอย่างไงลูกสาวคนโตครับชื่อโปสการ์ดคือมีวันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าสับสนกับการเขียนเพลงแล้วกับตัวตนยุคก่อนที่จะสักเซสอ่ะเลยวางตัวเองออกว่ามีคนแนะนำว่าก็ไม่ต้องใช้ชื่อตัวเองแบบลดอีโก้ลดอะไรร้องคือไม่รู้ว่าเป็นวิธีสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราไม่รู้แต่เรามีลูกสาวพอดีก็เลยใช้ชื่อลูกสาวนี่แหละโปสการ์ดก็เลยกลายมาเป็นใช่ครับทีนี้พอใช้โปสการ์ดมันด้วยดวงเขาเหลือไม่รู้พอใช้ครั้งแรกก็คือเพลงพดดวงที่ปรึกษาจากนั้นก็เป็นเพลงโฟมดเพลงอะไรมันสักเซสพี่ก็ใช้ไปเรื่อยทีนี้อาจจะมีคนถามว่าแล้วลูกสาวคนอื่นไม่ได้ใช้หรอตอนหลังพี่ไม่ได้เป็นคนให้ชื่อเครดิตทีมงานเขาก็ใส่ไปเองแล้วเราทำงานเยอะมากจนไม่ได้ดูอะไรต่างๆนะครับก็เลยมันพอมันใช้ไปแล้วมันก็เลยเป็นอันนี้ไปแล้วคนก็ติดแล้วด้วยครับผมก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมถึงใช้นามปากกาว่าก๊อฟโปสการ์ดใช่ทุกวันนี้ลูกสาวคนโตก็มองคอนอยู่แล้วหนูเขียนเพลงแล้วหนูจะใช้ชื่ออะไรล่ะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ History วันนี้ครับพี่ก๊อฟโปสการ์ดพี่ก๊อฟขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอย่างที่บอกไปครับนี่คือกามิกาเซ่ครับอีกหนึ่งคอมมูนิตี้ของวัยรุ่นที่อย่างที่บอกไปครับว่าน่าจะเป็นโมเดลต้นๆของทีป๊อปของเมืองไทยเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มันคือความสำเร็จมันคือความสักเซสเพราะว่าเราจะเห็นศิลปินที่เติบโตขึ้นมาวันนี้เต็มไปหมดครับที่มาจากกามิกาเซ่รวมไปถึงอย่างที่พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเพลงแทบจะทั้งหมดเนี่ยมันยังคงทำงานและมันยังคงฮิตอยู่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังมีความทรงจำแล้วก็มีความประทับใจมีโมเมนต์ที่คุณจำได้กับทางกามิกาเซ่เป็นอย่างดีนะครับขอบพระคุณอีกครั้งนะครับพี่ก๊อฟขอบคุณมากสนุกมาก History วันนี้ขอบคุณมากขอบพระคุณมากครับขอโทษที่พูดไปเรื่อยๆขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับติดตามผลงานพี่ก๊อฟด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของกามิกาเซ่นะทุกวันนี้พี่ก๊อฟเขาก็เพลงฮิตก็เยอะตอนนี้เลยคำว่าฮิตไปแล้วอ่ะรักติดไซเลนใช่ไหมพี่เอาแบบใหม่ๆหน่อยนะรักติดไซเลนมีอะไรอีกพี่ก๊อฟล่าสุดที่เห็นเป็นไวรัลก็เพลงของจัสตินนิก้าที่ให้เธอทั้งใจที่เห็นเป็นไวรัลเยอะๆนะครับแล้วก็แต่งเพลงฮิตให้กับศิลปินมาเยอะมากนะครับพี่ก๊อฟอะไรอีกตอนนี้ที่กำลังทำอยู่มีอะไรบ้างอะจะมีอีกไหมเมื่อวานเพิ่งเขียนช่วยทีเจเขียนเพลงนี่ไงครับจริงๆมันถ้าคุยต่อนะคุยได้อีกเรื่องหนึ่งเลยครับเรื่องของการเขียนเพลงวิธีเพราะว่าพี่มักจะชอบถูกคำถามนี้ว่าทำไมยังเขียนเพลงวัยรุ่นได้เดี๋ยวผมจะมีรายการสำหรับอันนี้ครับผมจะเชิญพี่ก๊อฟมาอีกนะพี่ก๊อฟมาถ่ายทอดได้เลยครับเพราะว่าปกติพี่ก็เป็นอาจารย์สอนคืออันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรมิชชั่นไม่ใช่คือสิ่งที่ตั้งใจณวันนี้ละเรื่องของการเขียนเพลงมันผ่านไปหมดแล้ววันนี้คืออยากให้ถ่ายทอดเรื่องการเขียนเพลงภาษาไทยลงไปในเพลงป๊อปเพราะว่าภาษาไทยคือเพลงที่เขียนยากที่สุด
ชาติหนึ่งในโลกมันมีวรรณยุกต์คนส่วนใหญ่ข้ามกำแพงนี้มาไม่ได้แต่พี่จะบอกว่าทำยังไงซึ่งมันทำได้ครับพี่เขียนเพลงแบบสั้นไม่ได้เก่งเลยแค่เข้าใจมันแล้วเข้าใจเรื่องต่างๆทิ้งไว้แบบนี้เผื่อครั้งหน้าเชิญพี่ก๊อฟมาอีกเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของการเขียนเพลงทำยังไงให้มีเพลงฮิตนี่วันนี้ผมว่าได้แล้วนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ทุกช่องทางของ Songtopia ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติโอ้ยผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ